ราพาดไทยราทับไว้ทุกทีทีทรงพระหัตถ์กราบเพื่อแก้ทุกข์ถ้วยประชาทรงในสายพระเนตรทรงเห็นเหตุทุกแห่งหนทรงพระกันสาดาบกลเพื่อแก้ทุกข์ถ้วยประชาแต่วันแรกครองพระรา85พระชนสาทั้งสองบามิเคยเบาเหน็ดเหนื่อยหนักนักนู่นเนืองหนักเนินนาผ่านพรพราวก้มเกศกล่าวกราบไกล